จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อตำรวจปราบปรามระดับตำนานผันตัวมาเป็นพ่อค้าขายขนมปังเพื่อปกป้องลูกสาวจากความตายเบบี้เขาเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวที่มักถูกลูกสาวตัวน้อยบ่นอยู่บ่อยๆโดยเฉพาะเรื่องที่ทำให้เธอไปโรงเรียนสายอย่างในวันนี้ครูชีก็ต้องรอพ่อซ่อมมอไซค์อยู่ข้างถนนแต่เมื่อมีรถคันนึงเหยียบน้ำใส่ลูกสาวเบบี้ก็สวมวิญญาณนักซิ่งแว้นไล่ตามไปด้วยท่าทีที่ขึงขังน่ากลัวแต่เขาก็ไม่ได้ตามมาเอาเรื่องเขาตามมาขอร้องให้ขอโทษลูกสาวด้วยการขอความเห็นใจในฐานะพ่อที่อยากดูเท่ดูน่าเกรงขามในสายตาลูกแต่ครูชีก็ไม่ได้กินหญ้าเป็นอาหารเธอฉลาดพอที่จะดูออกว่าพ่อเป็นคนที่ทั้งขี้ขลาดและอ่อนแอแต่ถึงอย่างนั้นเบบี้ก็เป็นพ่อที่รักลูกสาวมากๆเขาทุ่มเททั้งชีวิตและทุกวินาทีเพื่อทำให้ลูกสาวมีความสุขที่สุดแม้มีหลายเรื่องที่เขาทำได้ไม่ดีแต่ครูชีก็เข้าใจเธอเลยจะหาแม่ใหม่มาช่วยเลี้ยงโดยคนที่เธอเล็งไว้ก็คือครูประจำชั้นสาวสวยชื่อทาราซึ่งเบบี้ก็พอจะรู้ว่าถูกลูกสาวจับคู่เพราะตอนที่ทารามาซื้อขนมปังที่ร้านลูกสาวได้สั่งให้เขาไม่เก็บเงินจากเธอและเมื่อพ่อพามาส่งไม่ทันเข้าเรียนเธอก็สั่งให้พ่อเป็นคนมาแก้ตัวเพื่อให้พ่อได้เจอหน้าครูบ่อยๆในวันหนึ่งหลังได้รู้ว่าลูกสาวถูกเพื่อนแกล้งเบบี้ก็สอนวิธีรับมือให้ลูกสาวแต่เขาก็ดันใช้คำพูดเท่ๆด้วยการพูดเชิงเปรียบเทียบอย่างกับนักปราชญ์ซึ่งนั่นก็ทำให้ลูกสาวเข้าใจผิดคิดว่าพ่อสอนให้ตอบโต้ด้วยกำลังโดยหลังจากที่ครูชีกลับไปต่อยเพื่อนเบบี้ก็ถูกทาราเรียกมาถามว่าทำไมสอนให้ลูกสาวใช้ความรุนแรงแต่ทันใดนั้นเมื่อครูชีเห็นแก๊งนักเลงขับมาชนรถของเบบี้เธอก็ได้เข้าไปด่าพวกนักเลงโดยไม่เกรงกลัวจนเบบี้ต้องเข้ามาขอโทษขอโพยแล้วก็รีบพาลูกสาวขึ้นรถกลับบ้านซึ่งทาราก็ขอติดรถมาด้วยแต่เธอก็ไม่ได้จะกลับบ้านเธอขอติดรถมาที่โรงพักเพราะในตอนที่ครูชีด่าพวกนักเลงทาราสังเกตเห็นเหยื่อที่นักเลงพวกนั้นจับมาเธอจึงได้ช่วยด้วยการให้ซ่อนอยู่ในรถของเบบี้แต่เมื่อเบบี้ได้รู้เขาก็ดูตกใจและเป็นกังวลมากๆและเมื่อลูกสาวตามทาราเข้าไปในโรงพักเขาก็ตามไปแบบกล้าๆกลัวๆทำตัวเหมือนกับเป็นผู้ร้ายหนีคดีซึ่งเมื่อตามเข้ามาเจอลูกสาวเขาก็โมโหโวยวายใส่ทาราแต่ทันใดนั้นผู้กำกับอมันก็ได้เข้ามาทักเพราะเขารู้สึกคุ้นหน้าเบบี้เหมือนกับว่าเคยเห็นที่ไหนมาก่อนแต่เบบี้ก็รีบปฏิเสธแล้วก็บอกว่าเขาเป็นแค่คนขายขนมปังไม่น่าจะใช่คนที่ผู้กำกับรู้จักในคืนนั้นครูชีรู้สึกผิดมากๆเพราะเธอไม่เคยเห็นพ่อโกรธแบบนี้ซึ่งเธอก็ได้เข้ามาขอโทษที่เธอวิ่งตามทาราเข้าไปในโรงพักแต่เบบี้ก็บอกว่าไม่เป็นไรเพราะเขาเองก็ผิดที่ควบคุมตัวเองไม่ได้หลังส่งลูกเข้านอนได้ไม่นานพวกแก๊งนักเลงก็บุกมาหาที่หน้าบ้านเพราะตำรวจคนที่รับแจ้งความเป็นพวกเดียวกันกับแก๊งค้ามนุษย์โดยก่อนหน้านี้ผู้กำกับอมันเป็นตำรวจที่เก่งและตรงฉินหลังได้รับเบาะแสจากสายปริศนาเขาก็นำทีมบุกรังแก๊งค้ามนุษย์ซึ่งเป็นแก๊งที่เน้นลักพาตัวหญิงสาวเพื่อนำไปขายที่ต่างประเทศโดยหลังจากที่เห็นว่าตำรวจบุกมาช่วยพวกเธอก็ดีใจและคิดว่าจะรอดแต่หลังดีใจได้ไม่ทันไรผู้กำกับก็ได้รู้ว่าลูกสาวของเขาถูกจับซึ่งชีวิตของคนในครอบครัวก็เป็นจุดอ่อนของตำรวจที่ซื่อตรงโดยหลังจากนั้นผู้กำกับก็ต้องยอมทำงานให้แก๊งค้ามนุษย์เพื่อช่วยให้ลูกสาวไม่ถูกส่งไปขายซึ่งแก๊งค้ามนุษย์ก็ได้สั่งให้ผู้กำกับสืบหาตัวคนที่โทรมาแจ้งเบาะแสเพื่อแลกกับการปล่อยตัวลูกสาวแต่ในระหว่างสืบหาผู้กำกับก็เจอเหยื่อที่หลบหนีมาแจ้งความเขาจึงได้โทรไปแจ้งให้แก๊งรู้แต่แทนที่เขาจะบอกชื่อทาราเขากลับบอกชื่อของเบบี้ไปแทนซึ่งหลังจากนั้นแก๊งค้ามนุษย์ก็บุกมากระทืบเบบี้และไม่ว่าเขาจะอธิบายยังไงพวกแก๊งค้ามนุษย์ก็ไม่เชื่อพวกมันซ้อมทรมานอย่างหนักจนเบบี้ถึงกับต้องยกมือไหว้ในขณะเดียวกันหลังผู้กำกับบอกเบาะแสให้แก๊งรู้เขาก็ไปรับตัวลูกสาวตามข้อตกลงแต่หลังได้ตัวลูกสาวคืนแล้วผู้กำกับอมันก็ยิงคนร้ายแล้วก็ตามไปช่วยเหยื่อคนอื่นๆซึ่งสาเหตุที่เขากล้าทำแบบนี้มันก็เป็นเพราะความจริงแล้วเขาจำได้ว่าเบบี้คือใครเขาเลยบอกชื่อของเบบี้ไปแทนตัดฉากกลับมาที่เบบี้เมื่อแก๊งค้ามนุษย์จะไปจับตัวลูกสาวท่าทีของเขาก็เปลี่ยนไปเป็นคนละคนโดยหลังจากนั้นเขาก็เปิดฉากสู้อย่างดุเดือดด้วยทักษะการต่อสู้ที่ไม่มีใครคาดคิดว่าเขาเป็นแค่เจ้าของร้านเบเกอรี่ซึ่งหลังจากนั้นไม่นานเบบี้เพียงตัวคนเดียวก็สามารถจัดการแก๊งค้ามนุษย์ได้ทั้งหมดตัดฉากไปเมื่อ6 ปีก่อนในตอนนั้นเบบี้เป็นตำรวจที่ประชาชนชื่นชอบเพราะเขาจัดการโจรผู้ร้ายได้อย่างกล้าหาญและทำงานรับใช้ประชาชนด้วยความซื่อสัตย์จนผู้คนมองเขาเป็นเหมือนฮีโร่ที่เหล่าร้ายต่างก็หวั่นเกรงและหวาดกลัว
ในวันหนึ่งเบบี้ไม่ได้สวมเครื่องแบบตำรวจเพราะเพิ่งกลับจากการดูตัวที่ล้มเหลวซึ่งในระหว่างจอดติดไฟแดงก็มีเด็กน่าสงสารเข้ามาขออาหารแต่จากนั้นไม่ทันไรนักเลงคนหนึ่งก็ได้เข้ามาทำร้ายแถมยังขู่เบบี้ว่าอย่าเข้ามายุ่งโดยหลังได้เห็นแบบนั้นเบบี้ก็ตามไปจัดการแก๊งนักเลงซึ่งเขาก็จัดหนักจัดเต็มให้เป็นพิเศษจนพวกนักเลงต้องเข้าโรงพยาบาลกันทุกคนตัดฉากมาที่หมอมีราเมื่อเธอเห็นแผลที่สาหัสของพวกนักเลงเธอก็เข้าใจผิดคิดว่าตำรวจที่ทำเป็นตำรวจชั่วที่ชอบใช้ความรุนแรงเธอจึงได้เรียกเบบี้มาดุด่าสั่งสอนแต่จากนั้นเบบี้ก็ได้บอกเธอว่านักเลงชั่วพวกนี้ทำเรื่องเลวร้ายกับเด็กๆมากมายซึ่งเมื่อเธอได้รู้เธอก็รู้สึกสงสารจนร้องไห้และเมื่อเด็กๆเข้ามาขอบคุณเธอก็ได้รู้เรื่องน่าประทับใจว่าเบบี้ทั้งช่วยเด็กๆไม่ให้เป็นขอทานและช่วยให้ทุกคนได้ไปโรงเรียนซึ่งความหล่อและความดีของเบบี้มันก็ทำให้มีราประทับใจโดยหลังจากนั้นทั้งสองก็จีบกันไปมาและหลังได้พูดคุยทำความรู้จักกันมากขึ้นทัศนคติและนิสัยที่เข้ากันมากๆก็ทำให้ทั้งสองตัดสินใจลองคบหาซึ่งก็โชคดีมากๆที่แม่เบบี้ชอบและอยากได้มีราเป็นสะใภ้ตัดฉากมาที่นานาเจ้าพ่อผู้มีอิทธิพลเขาเป็นชายแก่โรคจิตสุดน่ากลัวความโหดเหี้ยมของเขาอยู่ในระดับวิปริตผิดมนุษย์มนาถึงขั้นที่พวกเดียวกันเองยังกลัวนานามีลูกชายคนหนึ่งชื่อว่าอัชวินแม้เขาเป็นลูกชายของคนอย่างนานาแต่กลับไม่ค่อยมีคนเคารพยำเกรงเขาเลยเพราะเขาดีแต่ทำตัวกลางวางอำนาจและมักทำตัวเหลวแหลกเหมือนวัยรุ่นใจแตกซึ่งเมื่อเห็นว่าไม่มีใครเคารพอัชวินก็มาขอตำแหน่งรัฐมนตรีกับพ่อเพื่อที่จะได้มีคนมาเคารพนับถือและได้มีรถนำขบวนเท่ๆซึ่งนานาก็ดันเป็นคนตามใจลูกและเป็นคนที่มีอำนาจล้นฟ้าจนสามารถเลือกเก้าอี้กระทรวงไหนก็ได้โดยที่พวกนักการเมืองระดับสูงไม่กล้าแม้แต่จะพูดคัดค้านในวันหนึ่งเบบี้ได้รับแจ้งความคนหายโดยผู้เป็นแม่ได้เล่าให้ฟังว่าหลังลูกสาวไม่กลับบ้านเธอก็ไปแจ้งความที่โรงพักใกล้ๆแม้ถูกตำรวจเรียกเงินก้อนโตแต่เธอก็ดิ้นรนหามาจ่ายซึ่งวันต่อมาตำรวจก็มาบอกว่าอัมบาหนีตามผู้ชายไปแต่คนเป็นพ่อเป็นแม่ก็รู้จักลูกสาวดีพวกเขาเลยรู้ว่าตำรวจโกหกโดยหลังจากที่เบบี้รู้เรื่องนี้เขาก็ออกสืบหาเบาะแสจนไปเจอน้องหมาที่ร้านชาซึ่งเป็นหมาที่สนิทกับอัมบาเพราะเธอมักเล่นด้วยและให้ของกินโดยหลังจากที่เธอหายตัวไปน้องหมาก็เอาแต่นอนซึมแต่จากนั้นเบบี้ก็สังเกตเห็นว่าในทุกครั้งที่มีรถสีดำวิ่งผ่านน้องหมาจะวิ่งไล่ตามไปทันทีเบบี้เลยคาดว่าน้องหมาอาจเห็นเหตุการณ์และรถของคนร้ายอาจเป็นคันสีดำหลังจากนั้นเบบี้จึงได้พาน้องหมาขึ้นรถแล้วก็ขับวนพื้นที่แถวนั้นซึ่งเมื่อผ่านทุ่งหญ้าน้องหมาก็เห่าแล้วก็วิ่งลงรถไปพอเบบี้ตามไปดูเขาก็เจอกระเป๋านักเรียนของอัมบาและจากนั้นไม่นานเขาก็เห็นเธอในสภาพบอบช้ำไปทั้งตัวแต่พอจะเข้าไปช่วยคนร้ายก็ได้จุดไฟเผาเธอต่อหน้าต่อตาแม้เบบี้จะเข้าไปช่วยดับไฟได้ทันแต่สุดท้ายเธอก็เสียชีวิตเพราะก่อนหน้านี้เธอถูกกระทำอย่างโหดเหี้ยมทารุณจนทำให้เธอทนความเจ็บปวดไม่ไหวซึ่งการตายที่น่าเศร้าของลูกสาวก็ทำให้คนเป็นพ่อเป็นแม่เสียใจเหมือนกับว่าโลกทั้งใบแตกสลายส่วนทางด้านเบบี้เขาเองก็เจ็บปวดใจมากๆและเมื่อเขาได้มารู้ว่าอัมบาฝันอยากเป็นตำรวจเขาก็ยิ่งโกรธแค้นคนชั่วพวกนั้นโดยหลังจากสืบรู้ว่าเป็นฝีมือของอัชวินเขาก็บุกไปจับโดยไม่เกรงกลัวแต่ก็น่าเสียดายที่อัชวินไม่อยู่บ้านซึ่งทางด้านนานาก็ได้บอกว่าลูกชายของเขาเพิ่งได้รับตำแหน่งตอนนี้คงจะฉลองอยู่ที่ไหนสักที่โดยก่อนที่จะกลับนานาก็ได้เตือนเบบี้ว่าหากตามไปเจอตัวลูกชายของเขาสิ่งที่เบบี้ควรทำไม่ใช่การจับกุมแต่เป็นการทำความเคารพเพราะตอนนี้อัชวินเป็นรัฐมนตรีแล้วหลังกลับจากบ้านนานาเบบี้ก็ได้แวะจอดระหว่างทางและจากนั้นเขาก็ถามตำรวจคนสนิทว่าถ้าเป็นคุณจะทำยังไงรามตอบด้วยความเดือดดาลว่าพ่อของอัชวินเป็นผู้มีอิทธิพลต่อให้ตำรวจมีหลักฐานที่แน่นหนาหรือต่อให้ตามล่าจับตัวมาได้สุดท้ายมันก็ไม่มีประโยชน์เพราะจากนั้นนานาก็จะช่วยลูกให้รอดคุกโดยที่ไม่สนใจสายตาประชาชนเพราะเขารู้ดีว่าประชาชนลืมง่ายแต่ในขณะเดียวกันรามก็รู้ว่าพ่อแม่ของเหยื่อจะไม่มีวันลืมการตายที่น่าเศร้าของลูกสาวรามจึงได้ตอบคำถามเบบี้ว่าสิ่งที่เขาอยากจะทำคือจับคนชั่วพวกนั้นมาเผาในกองฟางซึ่งเมื่อรามตอบแบบนั้นเบบี้ก็จัดให้ในทันทีโดยก่อนหน้านี้เขาได้ตามไปจับคนชั่วพวกนั้นมาไว้แล้วก็แซงทำเป็นไปตามหาที่บ้านเพื่อที่จะได้จัดฉากฆ่าแบบเนียนๆซึ่งเขาก็ไม่ลืมที่จะทำความเคารพตามที่นานาบอกให้ทำ
หลังจากนั้นเมื่อนานามาเห็นศพที่น่าสังเวชของลูกชายเขาก็ตกใจจนแทบคุมสติไม่อยู่ส่วนทางด้านเบบี้เขาทำเป็นเข้าไปถามผลชันสูตรเพื่อจงใจทำให้นานาได้ยินว่าก่อนที่จะถูกเผาให้ตายทั้งเป็นอัศวินถูกทรมานด้วยวิธีที่โหดเหี้ยมเป็นเวลานานถึง2 วันเต็มๆซึ่งไม่ได้รู้สิ่งที่เกิดขึ้นกับลูกนานาก็เจ็บปวดและรนรานจนไม่เหลือความเป็นเจ้าพ่อผู้น่าเกรงขามเขาเข้ามาขอร้องให้เบบี้ช่วยตามล่าตัวคนที่ทำมาให้ได้แต่เบบี้ก็ได้บอกปนดาว่างานนี้เป็นงานที่ยากเพราะลูกชายของคุณเป็นคนชั่วช้าซึ่งก็น่าจะมีคนอยากฆ่าเขาหลายคนอาจเป็นพ่อของเด็กสาวอาจเป็นใครสักคนที่ไม่พอใจหรืออาจเป็นตำรวจผู้โกรธแค้นคนนี้ซึ่งเมื่อได้ยินแบบนั้นนานาก็รู้ทันทีว่าเป็นฝีมือของเบบี้ตัดฉากกลับมาในปัจจุบันหลังจัดการแก๊งค้ามนุษย์จนหมดเบบี้กับรามก็ช่วยกันเก็บกวาดเพื่อไม่ให้คูชิรู้เรื่องที่เกิดขึ้นซึ่งสาเหตุที่เขาปิดบังตัวตนและต้องเก็บซ่อนความแข็งแกร่งก็เป็นเพราะเขาอยากให้ลูกสาวได้อยู่อย่างสงบสุขและปลอดภัยซึ่งหลังจากนั้นไม่นานเมื่อเบบี้รู้ตัวตนที่แท้จริงของทาราเขาก็ไม่อยากยุ่งเกี่ยวกับเธออีกด้วยความจริงแล้วเธอเป็นเจ้าหน้าที่จากหน่วยลับที่แฝงตัวเป็นครูมาสืบแก๊งค้ามนุษย์โดยก่อนหน้านี้เธอได้แอบใส่อุปกรณ์ดักฟังไว้ในกระเป๋าของนักเรียนคนหนึ่งและหลังจากที่เธอสืบรู้เบาะแสเธอก็ได้โทรไปแจ้งให้ผู้กำกับอมันรู้เพื่อให้ผู้กำกับนำทีมตำรวจไปช่วยเหยื่อแม้ในตอนแรกภารกิจจะผิดแผนแต่ตัวแปรที่ไม่คาดฝันอย่างเบบี้ก็ทำให้แก๊งค้ามนุษย์ถูกจัดการและทำให้เหยื่อได้รับความช่วยเหลือแต่เรื่องมันก็ยังไม่จบอยู่แค่นี้เพราะแก๊งที่ถูกจัดการเป็นแค่ส่วนเล็กๆของเครือข่ายแก๊งค้ามนุษย์ตัดฉากมาที่ทาราเธอมาที่ร้านเบเกอรี่เพื่อขอให้รามช่วยเล่าเรื่องในอดีตของเบบี้ซึ่งจากนั้นรามก็ได้เล่าให้ฟังถึงจุดเริ่มต้นที่ทำให้ชีวิตของเบบี้พลิกผันโดยหลังคบหาดูใจกับมีราได้สักระยะทั้งสองก็ตัดสินใจจะแต่งงานกันแต่การแต่งงานของพวกเขาก็ติดปัญหาใหญ่คือพ่อของมีราไม่ชอบตำรวจเพราะมันเป็นอาชีพเสี่ยงตายซึ่งพ่อก็ไม่อยากเห็นลูกสาวเป็นไม้แต่ถึงแม้จะถูกปฏิเสธเบบี้ก็ยังไม่ยอมแพ้เขาพยายามแสดงให้พ่อของมีราเห็นถึงความรักที่เขามีต่อเธอจนในที่สุดพ่อของเธอก็รับรู้และเข้าใจแต่ทันใดนั้นคนของนานาเป็นกองทัพก็บุกเข้ามาโจมตีเพื่อแก้แค้นแม้เบบี้สามารถจัดการได้โดยไม่บาดเจ็บแต่พ่อของมีราที่เห็นเหตุการณ์ก็ได้พาลูกสาวหนีกลับไปด้วยความกลัวหลังจากนั้นเบบี้จึงได้บุกไปที่งานศพของอัชวินแล้วก็เข้าจับกุมนานาในสภาพที่น่าอายต่อหน้าลิ้วล้อและผู้คนมากมายแต่นานาก็ไม่ได้สนสายตาเหล่านั้นสิ่งที่เขาสนใจมีเพียงแค่เท่ากระดูกของลูกที่กลิ้งตกลงในรางน้ำเสียโดยหลังจากถูกจับเข้าคุกพวกลิ้วล้อก็วิ่งเต้นหาทางช่วยแต่นานากลับปฏิเสธความช่วยเหลือเพราะเขาอยากทรมานตัวเองในคุกเพื่อสะสมความโกรธแค้นให้มากยิ่งขึ้นตัดฉากกลับมาที่เบบี้หลังจากจัดการศัตรูตัวฉกาจได้แล้วเขาก็ตามมาง้อมีราและจากนั้นทั้งสองก็แต่งงานแล้วก็สร้างครอบครัวที่อบอุ่นด้วยกันซึ่งมันก็เป็นชีวิตที่มีความสุขเต็มไปด้วยรอยยิ้มและเสียงหัวเราะแต่แล้วในคืนหนึ่งนานาก็ได้บุกมาโจมตีโดยไม่ทันตั้งตัวซึ่งเขาก็มาเพื่อแก้แค้นด้วยการเล่นงานเบบี้จนสลบแล้วก็วางกลไกให้แก๊สระเบิดเพื่ออำพรางให้ทุกคนตายด้วยเหตุไฟไหม้แต่หลังจากที่นานากลับไปมีราที่ถูกยิงก็ฟื้นได้สติและจากนั้นเธอก็ขึ้นไปช่วยลูกสาวแม้ครูชียังไม่ตายแต่อาการของเธอก็อยู่ในขั้นวิกฤตหากพาไปส่งโรงพยาบาลไม่ทันเวลาเธอก็จะตายอย่างแน่นอนซึ่งมีราก็รู้ตัวดีว่าอีกไม่นานเธอก็จะตายเธอจึงได้ปลุกให้เบบี้ฟื้นเพื่อให้เขาพาลูกไปส่งโรงพยาบาลโดยก่อนที่จะไปเธอได้พูดสั่งเสียเป็นครั้งสุดท้ายว่าเธออยากให้เบบี้ลาออกจากตำรวจแล้วพาครูชีไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัยตัดฉากกลับมาในปัจจุบันหลังทาราได้รู้อดีตที่น่าเศร้าเธอก็รู้เหตุผลและเข้าใจว่าทำไมตำรวจเก่งๆอย่างเบบี้ถึงต้องปิดบังตัวตนและอยู่อย่างหลบซ่อนแต่หลังจากเผยตัวจัดการแก๊งค้ามนุษย์นานาก็ได้รู้ว่าเขายังไม่ตายและได้รู้ว่าในตอนนี้สิ่งที่จะทำให้เบบี้เจ็บปวดมากที่สุดก็คือการสูญเสียลูกสาวนานาจึงได้ใช้วิธีสกปรกทำให้รถโรงเรียนของครูชีตกสะพานแต่ก็ยังโชคดีที่เบบี้กระโดดลงไปช่วยเด็กๆได้ทุกคนซึ่งเหตุการณ์เฉียดตายของลูกสาวก็ทำให้เบบี้โกรธและเดือดดาลมากๆโดยหลังจากนั้นเขาก็ตัดสินใจกลับมาสวมเครื่องแบบแล้วก็ออกไล่ล่ากวาดล้างแก๊งค้ามนุษย์ของนานาซึ่งเขาก็ลงมือในเงามืดโดยไม่เปิดเผยตัวตนให้สาธารณชนรู้แต่หลังจากคนชั่วถูกฆ่าตายไปทีละคน2 คนชาวบ้านก็ลือและเชื่อกันว่าวิญญาณของเบบี้กลับมาช่วยผู้คนโดยหลังจากนั้นไม่นานเครือข่ายค้ามนุษย์ของนานาก็ถูกกวาดล้างจนแทบไม่เหลือ
แต่ในขณะเดียวกันนานาก็ได้ส่งคนไปจับตัวคูชีแม้มีรามกับทาราคอยดูแลแต่ทั้งสองก็รับมือไม่ไหวเพราะอีกฝ่ายมากันเยอะมากๆโดยหลังจากนั้นคูชีก็ถูกจับไปรวมกับเหยื่อคนอื่นๆในตู้คอนเทนเนอร์บนเรือที่กำลังจะออกจากท่าซึ่งเบบี้ก็ไม่รู้ว่าลูกสาวอยู่ในตู้คอนเทนเนอร์ตู้ไหนเขาเลยต้องมาขอร้องให้นานาบอกถึงขั้นยอมคุกเข่าและยกมือไหว้แต่หลังจากนั้นเขาก็ถูกจับห้อยแล้วก็ถูกลูกน้องของนานารุมตีในขณะเดียวกันนั้นคูชีก็ได้บอกให้ทุกคนหยุดร้องไห้แล้วมาช่วยกันหาทางหนีโดยจากนั้นเธอก็วิ่งชนโดยไม่กลัวเจ็บแม้รู้ว่าทำคนเดียวมันไม่ได้ผลแต่เธอก็ทำต่อเรื่อยๆซึ่งเมื่อเห็นแบบนั้นหญิงสาวทุกคนก็มาช่วยกันวิ่งชนจนในที่สุดตู้คอนเทนเนอร์ก็ขยับจนทำให้เบบี้เห็นโดยหลังจากได้รู้ว่าลูกสาวอยู่ไหนเบบี้ก็เปิดฉากสู้อย่างดุเดือดแม้ศัตรูจะมีจำนวนเยอะมากๆแต่เขาก็สู้ด้วยไหวพริบความฉลาดและใช้ความแข็งแกร่งเข้าจัดการทีละคนโดยหลังจากจัดการศัตรูได้หมดเขาก็รีบปีนขึ้นเครนแล้วก็กระโดดลงเรือไปช่วยลูกสาวซึ่งเมื่อช่วยลูกสาวได้แล้วเบบี้ก็กลับมาพูดกับนานาที่นอนหมดสภาพว่าเขาจะไม่ฆ่าเพราะหลังจากนี้เขาไม่มีอะไรให้ต้องกลัวนานาโดยหลังจากพูดจบหญิงสาวที่เป็นเหยื่อค้ามนุษย์ก็เข้ามาแก้แค้นนานาด้วยความโกรธ2 ปีต่อมาเบบี้ได้เข้าร่วมหน่วยลับเดียวกับทาราเพื่อตามล่าแก๊งค้ามนุษย์ระดับชาติซึ่งพวกเขาก็แกล้งทำเป็นถูกจับเพื่อมากำจัดคนชั่วให้สิ้นซากโดยในภารกิจนี้นอกจากเบบี้กับทาราแล้วก็ยังมีสายลับฝีมือฉกาจอีกคนและเขาคนนั้นก็คือไพจานสุดท้ายนี้แอดอยากถามทุกคนว่าถ้าคุณเป็นตำรวจคุณจะมีครอบครัวหรือไม่ถ้าชอบกดไลค์อยากดูคลิปต่อไปกดซับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ